จ้าหน้าที่ยังคงเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนธาตุน้อยอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีทั้ง 8 บานค่ะเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนหลังระดับน้ำเกินระดับกักเก็บของความจุอ่างกว่า50%โดยเจ้าหน้าที่ระบายน้ำออกจากเขื่อนวันละกว่า90 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อรองรับฝนที่จะตกเพิ่มขึ้นในพื้นที่จากอิทธิพลของพายุเบบินคาและลดปริมาณน้ำจากแม่น้ำชีที่ไหลเข้าเขื่อนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับที่เขื่อนยโสธรค่ะเจ้าหน้าที่เร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนเพื่อลดความเสียหายจากน้ำล้นตลิ่งนะคะไหลเข้าท่วมพื้นที่นาข้าวของชาวบ้านที่อยู่ติดกับลำน้ำยางและลำน้ำชีโดยเฉพาะในอำเภอเมืองยโสธรนาข้าวถูกน้ำท่วมขังนานกว่า3 สัปดาห์ค่ะประกอบกับยังมีฝนตกในพื้นที่ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระบายน้ำแล้วก็เตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ลุ่มนั้นให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดในช่วง 1-2 วันนี้ด้วยค่ะส่วนฝนที่ตกในจังหวัดบึงกาฬก็ส่งผลทำให้ลำน้ำสาขามีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นประกอบกับลำน้ำโขงที่ยังคงหนุนสูงก็ส่งผลให้การระบายน้ำลงแม่น้ำโขงนั้นเป็นไปได้ช้านะคะเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งระบายออกจากอ่างเก็บน้ำแล้วก็ลำห้วยในอำเภอเซกาและก็อำเภอปากคาดเพื่อลดพื้นที่ความเสียหายจากน้ำท่วมขังและก็รับมือกับอิทธิพลของพายุที่จะทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่เพิ่มขึ้นค่ะ